วัสดีครับสมาชิกช่อง Leo Social ทุกท่านครับวันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกชุดหลังนะครับ Toyota Camry ACV 4140นะครับท่านสามารถดูแล้วถ้าอยากเปลี่ยนเองนะครับไม่ยากนะครับท่านก็สามารถใช้วิธีการผมไปทำได้นะครับทำเองได้เลยนะครับผ้าเบรกที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นยี่ห้อ Advis นะครับเป็นเกรดพรีเมียมนะครับถามว่าทำไมต้องพรีเมียมนะครับเกรดพรีเมียมดีตรงที่ว่าเวลาเราใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับก็จะมีคู่มือนะครับแล้วก็จะเป็นตัวผ้าเบรกก็จะแพ็คมาเป็นแบบนี้นะครับมี4ชิ้นนะครับก็คือซ้าย2ขวา2นะครับของรุ่นนี้เนี่ยจะมีพาร์ทนัมเบอร์ตามนี้นะครับผมลองใช้มาหลายคู่แล้วครับสรุปว่าใช้ดีนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเกรดพรีเมียมนะครับเกรดพรีเมียมเนี่ยมันมีข้อดีก็คือว่าเนื้อผ้าเบรกถ้าเป็นเกรดพรีเมียมนะครับก็จะไม่ทำให้จานเบรกเราเป็นรอยนะครับเพราะถ้าจานเบรกเราเป็นรอยเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกทุกครั้งนะครับเราก็ต้องไปเจียจานทุกครั้งนะครับถ้าเจียจานทุกครั้งแล้วเนี่ยทำให้ปริมาณความหนาของจานเราจะลดลงเร็วขึ้นนะครับซึ่งถ้ามันลดลงเร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราจะต้องเปลี่ยนจานเบรกนะครับอย่างรุ่นนี้เป็นเกรดพรีเมียมนะครับเนื้อผ้าเบรกเขาก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้1ชุดมี4ชิ้นนะครับ4ชิ้นก็ซ้ายขวานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าผ้าเบรกเราหมดนะครับอย่างแรกเลยถ้าเราเบรกแล้วมีเสียงเหล็กสีกับเหล็กนะครับนั่นคือผ้าเบรกเริ่มหมดแล้วครับควรจะรีบเปลี่ยนนะครับเพราะว่าตัวผ้าเบรกเนี่ยมันจะไปสีกับจานเบรกนะครับทำให้เป็นมีเสียงนะครับพอมีเสียงปุ๊บเนี่ยจานเราจะถูกเหมือนประมาณว่าเหล็กกับเหล็กขูดกันนะครับเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกเราก็จะต้องไปเจียจานนะครับแต่ในกรณีถ้าเกิดท่านเพิ่งเริ่มได้ยินเสียงนะครับก็รีบไปเปลี่ยนนะครับแต่ว่าในกรณีถ้าเกิดว่าท่านอยากจะเช็คนะครับก็จะมีอุปกรณ์ในการตรวจเช็คนะครับแบบไม่ต้องฟังเสียงนะครับดูปริมาณได้นะครับนี่ครับเขาจะมีขีดบอกนะครับอันนี้ก็สั่งซื้อในออนไลน์กันได้เลยนะครับอันละไม่กี่บาทนะครับนี่นะครับก็จะมีปริมาณบอกนะครับเป็นเบอร์นะครับเป็นเบอร์นะครับแถบสีเทาๆเนี่ยครับที่เป็นเส้นใหญ่เนี่ยนะครับก็คือผ้าเบรกท่านเหลือเพียงแค่ชิดกับตัวเส้นสีขาวเนี่ยครับเบอร์2หรือ 1.5 เนี่ยนะครับท่านก็ควรจะรีบเปลี่ยนนะครับเพราะว่าผ้าเบรกกำลังจะหมดนะครับวิธีการใช้งานนะครับเขาสามารถกดให้ปลายนี่มันยืดเข้าไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวดันตัวค้ำไว้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นปลายเนี่ยก็จะไปดันกับตัวจานเบรกที่เหลือก็จะเป็นผ้าเบรกนะครับถ้าเกิดว่าปลายนี้มันชิดกับตัวแขนค้ำนี่เมื่อไหร่นะครับแสดงว่าผ้าเบรกท่านใกล้หมดนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับท่านก็เป็นตัวด้ามแบบนี้นะครับเหมือนด้ามปากกานะครับท่านก็แย่ไปในตัวผ้าเบรกนะครับให้ปลายด้านนี้นะครับชนกับจานเบรกนะครับแล้วก็ส่วนตัวแขนค้ำตรงนี้นะครับท่านก็ให้ชนกับผ้าเบรกด้านบนนะครับท่านก็สอดเข้าไปครับแล้วท่านก็ดันลงไปให้แขนค้ำนะครับชนกับตัวผ้าเบรกนะครับแล้วก็ตัวปลายก็ให้ชนกับจานเบรกนะครับแล้วท่านก็ดึงออกมานะครับท่านก็จะเห็นไหมครับเลข3เลข2เห็นไหมครับ 1.5 ทีนี้เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนะครับ 1.5 ดึงขึ้นมาอีกนิดเดียวครับมันก็จะถึงเส้นสีเทาหนาๆเนี่ยนะครับแสดงว่าผ้าเบรกผมเนี่ยจะหมดแล้วนะครับเพราะว่าปริมาณผ้าเบรกเหลือประมาณนี้เองครับเนี่ยครับถึงอยู่ในช่วง3กับ2นะครับแล้วก็2กับ 1.5 นะครับก็ควรเปลี่ยนได้นะครับอันนี้ก็คือวิธีหนึ่งถ้าเกิดท่านไม่อยากรอให้มันมีเสียงนะครับเสียงจานเบรกขูดกับผ้าเบรกนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับท่านมาดูที่ตัวกระปุกน้ำมันเบรกท่านนะครับเวลาเปลี่ยนผ้าเบรกนะควรจะเปิดฝาน้ำมันเบรกไว้นะครับแล้วก็อันนี้มันอาจจะมองไม่เห็นนะครับปริมาณน้ำมันเบรกที่อยู่
ขอบแม็กสูงสุดนะครับมันจะลดลงไปตามเนื้อผ้าเบรกที่ท่านใช้งานไปนะครับถ้าเกิดปริมาณน้ำมันเบรกมันลดลงไปเท่าไหร่ก็แสดงว่าผ้าเบรกล้อหน้าหรือล้อหลังของท่านอาจจะมีปริมาณที่น้อยลงตามระยะของน้ำมันเบรกนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นกันไหมนะครับผมลองส่องให้ดูเนี่ยครับของผมเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้จากเดิมนะครับจากเดิมก็คือตรงนี้นะครับมันลดลงไปประมาณนี้นะครับก็ถือว่าควรจะเปลี่ยนผ้าเบรกได้แล้วครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่สามารถตรวจเช็คเองได้นะครับดูปริมาณแต่ท่านไม่ต้องไปเอาน้ำมันเบรกไปเติมเพิ่มนะครับเพราะว่าถ้าเติมเพิ่มเวลาท่านเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่พอผ้าเบรกมันหนาปุ๊บน้ำมันเบรกมันจะดันออกมานะครับมันจะดันถ้าท่านไม่เติมน้ำมันเบรกเนี่ยผ้าเบรกเวลาใส่แผ่นใหม่เข้าไปนะครับมันก็จะกลับมาที่ตัวแม็กเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านเปลี่ยนผ้าเบรกท่านก็เปิดฝาผ้าเบรกนะครับเปิดฝาตัวกระปุกน้ำมันเบรกนะครับแล้วก็ใส่ผ้าเบรกเสร็จท่านก็มาดูนะครับปริมาณน้ำมันเบรกก็จะดันกลับขึ้นมาที่ขีดเดิมนะครับขีดแม็กนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกครับถ้าเกิดน้ำมันเบรกมันลดลงไปแสดงว่าผ้าเบรกของท่านมันปริมาณน้อยลงนะครับลองเช็คดูข้างหน้าข้างหลังนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ท่านสามารถตรวจเช็คเองได้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับก่อนที่ท่านจะยกแม่แรงนะครับด้านหลังนะครับก่อนที่ท่านจะยกแม่แรงนะครับท่านก็หาอะไรมารองด้านหน้าล้อหน้านะครับนี่นะครับดันไว้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อที่ป้องกันไม่ให้รถมันไหลนะครับเกิดกรณีฉุกเฉินนะครับแล้วท่านก็ขึ้นแม่แรงนะครับหรือถ้าท่านใดไม่มีบล็อกไฟฟ้านะครับก็สามารถใช้ประแจบล็อกขันล้อนะครับคลายออกมาก่อนนะครับคลายออกมาก่อนนะครับเสร็จแล้วท่านก็ค่อยยกแม่แรงขึ้นแล้วก็ค่อยไปคลายน็อตให้หลุดออกมาอีกทีนึงนะครับแต่ถ้ากรณีมีบล็อกไฟฟ้านะครับก็สามารถยกแม่แรงขึ้นนะครับแล้วก็ยิงบล็อกเอาบล็อกไฟฟ้ายิงเอาน็อตออกถอดล้อได้เลยนะครับเราต้องถอดทั้งสองฝั่งนะครับทีนี้เวลาเราขึ้นแม่แรงนะครับจะขึ้นทีละฝั่งก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครมี3ขานะครับก็ควรจะต้องใช้นะครับ3ขานะครับเพราะว่าแม่แรงเนี่ยบางทีมันเป็นไฮดรอลิกมันอาจจะซุดค่อยๆซุดลงไปนะครับโดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะครับท่านก็มาดูด้านข้างนะครับด้านข้างนี่ล้อหลังนะครับท่านก็มาดูด้านข้างนะครับเหมือนข้างหน้าเลยครับอย่างที่ผมบอกไม่แน่ใจว่าจะเห็นเนี่ยนะครับมันจะมีมาร์กอยู่ตรงข้างๆบริเวณนี้นะครับนี่นะครับจะเป็นมาร์กเป็นแบบเหมือนสามเหลี่ยมนะครับมาร์กเพื่อที่จะให้เป็นจุดที่สามารถใช้แม่แรงสอดเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นได้นะครับจะมีทั้งสองฝั่งนะครับนี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับลองดูนะครับเขาก็จะมีมาร์กเหมือนกันนะครับข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีนะครับแต่อันเนี้ยจะเปลี่ยนเฉพาะข้างหลังนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเป็นจุดมาร์กที่ทางโรงงานเขาทำขึ้นมานะครับเพื่อให้เราสอดแม่แรงเข้าไปนะครับหรือใส่3ขาเข้าไปในบริเวณตรงนี้เป็นจุดแข็งของรถนะครับเวลาเราขึ้นแม่แรงนะครับไม่ว่าจะฉุกเฉินยางรั่วนะครับปะยางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าท่านจำเป็นต้องถอดล้อนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับสามารถขึ้นแม่แรงได้ส่วนต่อมานะครับท่านมาดูใต้ท้องรถนะครับติดกับท่อไอเสียนะครับท่านจะเห็นเป็นเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับอันนี้นะครับนั่นก็คือจุดที่เราเอาตัวแป้นแม่แรงนะครับไปสอดแล้วก็งัดขึ้นนะครับเป็นจุดวางแม่แรงนะครับอยู่กลางรถลึกเข้าไปประมาณช่วงล้อหลังนะครับตรงกับช่วงล้อหลังนะครับติดกับท่อไอเสียนะครับครับท่านก็สอดแม่แรงเข้าไปใต้รถนะครับไปตรงจุดที่ให้ดูตะกี้นะครับท่านก็เรียงให้ดีนะให้ตรงจุดพอตรงจุดแล้วท่านก็ยกแม่แรงให้ล้อลอยขึ้นเลยครับเวลางัดแม่แรงระวังบริเวณที่ไปชนกับตัวท้ายรถนี่นะครับตรงกันชนนะครับถ้าท่านไหนไม่มีตัวฟองน้ำรองก็หาพวกโฟมที่สำหรับใส่ท่อแอร์บ้านมารองก็ได้ครับท่านก็งัดแม่แรงให้ล้อลอยสูงกับล้อจับพื้นนะครับแล้วท่านก็เอาตัว3ขาใส่นะครับก่อนที่จะดึงขาค้ำขึ้นนะครับเราก็สอดเข้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยดึงขาค้ำขึ้นนะครับ
ถอดไปบริเวณตรงที่ผมบอกนะครับมันจะเป็นจุดส่วนแข็งของรถนะครับแล้วท่านก็ค่อยดึงตัวค้ำสีดำนั้นขึ้นนะครับให้ชนกับตัวถังรถความสูงประมาณนี้ก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกนี่ครับเห็นไหมครับท่านก็มาดึงตัวแม่แรงตัวขาค้ำนี้ขึ้นนะครับให้ได้ความสูงตามที่ท่านต้องการนะครับ1 2 3 4เนี่ยนะครับก็นับตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับเผื่อว่าฝั่งนู้นจะได้ให้มันเท่ากันนะครับท่านก็มาลองบริเวณนี้นะครับแล้วไม่ให้สังขารนะครับเพราะว่าต้องการอันตรายครับท่านก็ใส่สลับล็อกครับเนี่ยมันก็ล็อกอยู่ครับประมาณนี้นะครับทำอย่างนี้2ฝั่งครับอันนี้ทั้ง2ฝั่งครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปขึ้นฝั่งนู้นเลยครับฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับทำกันทั้ง2ฝั่งโอเคแล้วเราก็เอาไม้แรงลงให้ขาค้ำมันค้ำรถไว้นะครับแล้วก็ค่อยถอดล้อค่อยๆเอาไม้แรงลงนะครับค่อยๆหมุนคลายตัวไม้แรงออกนะครับครับเรียบร้อยนะครับทีนี้ท่านอย่าเพิ่งเอาแม่แรงออกนะครับให้งัดกลับไปจุดเดิมที่ท่านงัดขึ้นเมื่อกี้นะครับแล้วก็ค้างไว้นะค้างไว้เฉยนะครับไม่ต้องดันให้ลอยนะครับเพียงแต่ว่าเราป้องกันให้เผื่อฉุกเฉินนะครับอย่างน้อยก็ยังมีแม่แรงสำรองไว้นะครับที่เหลือท่านก็ถอดล้อนะครับลูกบล็อกเบอร์21นะครับเบอร์21นะครับแคมรี่นะครับขันออกนะครับท่านที่ไม่มีปืนบล็อกไฟฟ้าก็สามารถบล็อกเบอร์21โดยใช้ด้ามขันก็ได้นะครับแต่ถ้ามีบล็อกไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เอายางนะครับล้อมาเหมือนเดิมนะครับเหมือนข้างหน้าที่ผมทำให้ดูสอดไว้ใต้รถนี่นะครับนี้เราไปถอดฝั่งนู้นนะครับทำเหมือนกันนะครับท่านก็มาถอดฝั่งนี้ต่อนะครับเวลามีบล็อกลมนะครับมันก็สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับถ้าไม่ใช่บล็อกลมแต่ผมชอบพูดผิดบล็อกไฟฟ้าครับเดี๋ยวนี้ราคาถูกแล้วนะครับมีหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับแต่ผมเลือกยี่ห้อนี้เพราะว่าผมไปลองใช้ยี่ห้ออื่นจากที่อื่นดูแล้วว่ากลไกของมิลวอกกี้มันเจ๋งสุดนะครับในความคิดผมนะครับแต่ถ้าท่านอื่นอยากใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับเนี่ยครับพอถอดออกมาแล้วนะครับท่านจะเห็นท่านจะเห็นตัวจานเบรกนะครับตัวชุดผ้าเบรกนะครับนี่ครับเป็นก้ามเบรกนะครับจานเบรกนะครับเนี่ยผมใช้พรีเมียมนะครับเกรดพรีเมียมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับจานเขาจะไม่เป็นรอยนะครับไม่ต้องไปเจียจานนะครับเพราะถ้าเกิดเจียจานบ่อยๆเนี่ยปริมาณความหนาเนี่ยมันจะลดลงอย่างรวดเร็วนะครับเจียทีก็ลดทีนะครับแล้วก็เราก็ต้องเปลี่ยนจานนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดนี้กันนะครับถ้าเรามองจากด้านในนะครับท่านจะเห็นน็อตตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับพอจะเห็นไหมครับเนี่ยครับตรงนี้กับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องคลายออกนะครับเพื่อที่เราจะยกตัวก้ามเบรกนะครับออกมานะครับอันนี้เห็นไหมครับตัวก้ามเบรกเขียนว่าแอดวิดนะครับเห็นไหมครับแอดวิดอันนี้น่าจะเป็นไซส์ขนาดของเขานะครับเนี่ยครับเขาก็จะมีบอกว่าเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับเนี่ยครับท่านก็คลายน็อต2ตัวนี้ออกทีนี้ไหนๆก็ถอดออกมาแล้วนะครับเห็นยางตรงนี้ไหมครับตัวกันฝุ่นสลักเบรกนะครับเขาเรียกกันฝุ่นสลักเบรกอันนี้ฝุ่นเกาะเต็มนะครับถ้ามันเก่านะครับท่านก็ซื้อชุดซ่อมมาเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนเฉพาะตรงนี้ก็ได้ครับเพราะในส่วนของตัวลูกสูบเบรกอะไรพวกนี้ที่อยู่ด้านในก็ยังใช้ได้อยู่นะครับจะระบุตัว L คือข้างซ้ายทั้ง2ฝั่งทั้ง2ตัวนะครับบนกับล่างท่านเช็คดูด้วยนะครับว่ามันมีรอยแตกรอยรั่วอะไรไหมนะครับเพราะว่ามันป้องกันฝุ่นนะครับป้องกันน้ำเข้าไปในตัวสลักเบรกนะครับทีนี้ถ้าเกิดตัวนี้มันมีฝุ่นมีน้ำเข้านะครับมันก็จะทำให้สลักเบรกของท่านที่มันสไลด์อยู่ในนี้ครับมันฝืดนะครับถ้าเดี๋ยว
ครั้งหน้าถ้าเกิดของผมมันเปื่อยเนี่ยผมจะมาสอนบอกวิธีมาแชร์วิธีเปลี่ยนให้ดูนะครับว่าเปลี่ยนยังไงนะครับเปลี่ยนไม่ยากนะครับซื้อชุดซ่อมมาเดี๋ยวนี้ก็ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ300 กว่าบาทนะครับมีหลายยี่ห้อแชมป์ยี่ห้อโตโย่นะครับเนี่ยครับท่านก็เปลี่ยนไปเลยไหนๆก็ถอดออกมาแล้วนะครับมันจะเป็นสลักโอเคเดี๋ยวเรามาทำกันต่อนะครับบางท่านก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแล้วนะครับอันนี้สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับหรือเปลี่ยนไม่เป็นแล้วอยากจะเปลี่ยนเองนะครับท่านก็ใช้บล็อกเบอร์14นะครับลูกบล็อกเบอร์14นะครับคลายน็อตตัวนี้ออกครับคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับล่วงนะคลายน็อตคลายออกนะครับถอดออกมาครับนี่นะครับหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือกระบอกสูบเบรกนะครับไอตัวซีนยางที่ผมบอกว่าถ้าเกิดผมเสียเนี่ยผมจะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับก็คือมีตัวนี้นะครับแล้วก็มียางตัวนี้ข้างในนะครับแล้วก็ตัวกันฝุ่นสลักเบรกเนี่ยครับแต่อันนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับนี่ครับมันจะถูกสไลด์ตอนเปลี่ยนตัวกันฝุ่นนะครับท่านก็สามารถถอดออกมาแล้วก็ล้างได้นะครับถอดเจ้าตัวนี้ออกมาเลยนะครับแล้วก็มาล้างนะครับแล้วก็ใส่จาระบีเบรกเข้าไปนะครับจาระบีเบรกก็ควรจะใช้จาระบีของเบรกโดยเฉพาะนะครับจาระบีลูกยางเบรกนะครับกรณีถ้าต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นใช้จาระบีชนิดอื่นๆที่ไม่ใช่จาระบีสำหรับลูกยางเบรกมันจะทำให้ตัวกันฝุ่นเนี่ยบวมนะครับบวมแล้วมันก็จะหมดอายุเร็วนะครับตัวจาระบีเบรกเนี่ยมันจะไม่กัดยางพวกนี้นะครับเนี่ยครับดูต่อนะครับนี่นะครับท่านจะเห็นผ้าเบรกประกบจานเบรกอยู่นะครับเนี่ยครับมันเหลือมันบางมากนะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับเนี่ยครับจะเห็นว่าผ้าเบรกมันบางมากนะครับของใหม่เนี่ยจะหนากว่ากันชักเลยนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเดี๋ยวเราแกะมาเทียบนะครับท่านก็ใช้ไขควงปรับแบนนะครับแยงดันมันออกทั้งสองฝั่งนะครับระวังกิ๊บล็อกตัวนี้นะครับบางคันมันใช้มานานมันหลวมมันจะหลุดนะครับแล้วก็แผ่นรองผ้าเบรกเป็นชิมผ้าเบรกนะครับรองนะครับท่านจะเห็นว่าเนี่ยครับมันบางจนถึงผมเรียกว่าใช้จนคุ้มนะครับผมเป็นคนประเภทนั้นอยู่แล้วเนี่ยครับเห็นแล้วอันนี้มันหนาไปเยอะเห็นขีดไหมครับค่อนข้างหนานะครับนะครับแล้วก็ระวังกิ๊บล็อกตรงนี้กระเด็นหายนะครับกิ๊บล็อกตัวนี้ท่านถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะครับไม่ต้องไปง้างไม่ต้องไปเขาเรียกว่าไปดัดเดิดอะไรมันนะครับก็ใส่สภาพนี้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้คือมาจากโรงงานนะครับเขาก็ดัดความสูงความต่ำประมาณตรงนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาใส่ผ้าเบรกหลังนะครับไอตัวสปริงล็อกตัวนี้นะคลิปล็อกตัวนี้ครับจะอยู่ด้านล่างนะครับจะอยู่ด้านล่างครับท่านก็แงะออกมาทั้งสองฝั่งนะครับง่ายๆเลยครับเนี่ยครับใช้ไขควงแงะออกมาก็หลุดออกมาแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราใส่แผ่นใหม่เข้าไปทีนี้เราจะเปลี่ยนคลิปล็อกนะครับท่านก็ดูนะครับเปลี่ยนคลิปล็อกนะครับท่านก็อันนี้ก็ได้ครับฝั่งไหนก็ได้ครับจริงๆแล้วท่านก็ใส่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับมาเทียบกันนี้นะครับมาเทียบกันแบบนี้นะครับแล้วท่านก็เอาถอดคลิปล็อกตัวนี้ครับมาใส่ด้านเดียวกันด้านนี้นะครับกับแผ่นผ้าเบรกอันใหม่ท่านก็ใช้ไขควงปรับแบนเล็กๆนะครับงัดบริเวณนี้งัดเบาๆนะครับบางทีสนิมมันกินมันก็อาจจะงัดยากนิดนึงนะครับเนี่ยครับท่านก็งัดมันออกหลุดมาแล้วท่านก็เอามาใส่นะครับท่านก็มาใส่เหมือนเดิมเนี่ยครับให้ลงล่องเขานะครับแล้วก็กดเข้าไปเนี่ยครับมันกึ๊กต่อมานะครับพอท่านใส่ตัวสปริงล็อกนี้แล้วนะครับท่านก็ใช้ไขควงแงะตัวชิมผ้าเบรกนะครับตัวรองผ้าเบรกนะครับค่อยๆแงะนะครับระวังมือนะครับนี่ครับแงะออกมาง่ายๆอย่างนี้ครับเขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับอาจจะขูด
จะระบีอันเก่าออกนิดนึงนะมาอัดนี่แผ่นชิมเนี่ยเขาจะรองอยู่ด้านหลังพระเบรกนะครับวิธีการใส่ก็คือตามรูปเลยครับเห็นไหมครับตามรูปพระเบรกเลยครับมันจะพอดีนะครับถ้ากดลงไปครับนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับแต่ก่อนจะใส่ตัวชิมรองพระเบรกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะตัวคลิปล็อกอีกทีนะครับพอดีเหลือบไปเห็นจะบอกท่านอีกนิดนึงครับไอตัวสปริงล็อกตัวนี้นะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับท่านใส่นะครับก็ให้ตัวมันจะมีเขี้ยวเล็กๆอยู่ด้านสปริงเบรกด้านในนี้นะครับท่านก็ใส่เขี้ยวนะครับให้มันมาล็อกกับตัวร่องตรงนี้เห็นไหมครับร่องดำๆเลยครับร่องเล็กๆเนี่ยครับท่านก็ใส่มันก็จะล็อกนะครับเนี่ยครับมันกิ๊กมันจะล็อกเอาไว้ตรงนี้ครับทีนี้ก่อนท่านจะใส่ตัวชิมกลับเข้าไปนะครับอันนี้คือจาระบีสำหรับลูกยางเบรกนะครับนี่ครับรับเบอร์เกียร์ยี่ห้อเซเกนนะครับส่วนอันนี้เนี่ยยี่ห้อ CRC นะครับอันนี้ราคาจะแพงนะครับแต่ว่ายี่ห้อ CRC นะครับเห็นไหมแต่ว่ามันจะคุณสมบัติก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ราคาแพงกว่าแต่ว่าหลอดหนึ่งครับใช้ได้ยาวนานมากครับเปลี่ยนพระเบรกไม่รู้กี่ชุดนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับก็เป็นจาระบีเบรกเหมือนกันนะครับก็ท่านเลือกใช้ก็ได้ครับนี่น่าจะ200 กว่าบาทนะครับอันนี้ราคาค่อนข้างสูงครับ600 กว่าบาทแต่คุ้มครับท่านก็เลือกใช้แบบไหนก็ได้นะครับฝั่งนี้ผมจะใช้ของเซเกนครับนี่ครับท่านก็ใส่ไม่ต้องเยอะครับนิดเดียวหัวนี้มันจะเป็นครีมของแดงนะครับอันนี้มันเยิ้มครับวันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ของอันนี้ครับผมใช้แต่ตัว CRC นะครับไม่ต้องใส่ตรงกลุ่มนะครับใส่รอบๆนอกประมาณนี้นะครับเยอะเลยเยอะไปหน่อยเยอะเลยครับแล้วท่านก็ใส่ตัวแผ่นชิมนี่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับปิ้นออกมาเลยครับจาระบีซึ่งผมนะครับงัดออกนะครับงัดตั้มนี้ครับระวังกระเด็นหายนะครับใช้ครีมดึงก็ได้นะครับผมขี้เกียจไปหยิบครีมตอนนี้กระเด็นไปแล้วนะครับแล้วท่านก็แงะไอตัวแผ่นชิมนี้ออกนะครับนะครับอันนี้เก่าเช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะกูเอาไว้ได้ครับโอเคทีนี้ฝั่งนี้นะครับเราก็ใส่ตัวสปริงล็อกด้านล่างเหมือนกันนะครับด้านล่างนี่นะครับคลิปล็อกนี่นะครับใส่เสร็จกริบแล้วนะครับแล้วท่านก็ใส่จาระบีฝั่งนี้ผมจะใช้ยี่ห้อนี้ดูบ้างจริงๆแล้วผมจะใช้ยี่ห้อนี้แหละแต่ว่าว่าจะทำให้ท่านดูว่ามันใช้ได้มีหลายยี่ห้อเรื่องทั้งตลาดแล้วก็ไปหาซื้อนะใส่นิดเดียวครับรอบๆบริเวณนี้ก็เป็นของแท้มาทั้งชุดนะครับชุดก็จะมีลวดสปริงนะครับก็มีคลิปล็อกนะครับแล้วก็มีจาระบีมาให้ห่อเล็กครับจาระบีเบรกกันครับทั้งเซ็ตของเขาครับก็อยู่ที่ประมาณตอนนั้นผมซื้อประมาณ800 บาทแต่ปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับพอท่านใส่จาระบีเบรกเสร็จท่านก็เอาตัวแผ่นชิมนะครับมาใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมกดเข้าไปเหมือนเดิมมันจะลงล็อกพอดีครับมันจะมีขอเกี่ยวตรงนี้ครับ2 ฝั่งตอนนี้เราเตรียมผ้าเบรกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่ครับใส่กลับคืนเข้าไปนะครับใส่น็อต2 ตัวเพราะว่ามันไม่มีเคสที่จะต้องทำอย่างอื่นนะครับถ้าท่านมีตัวสเปรย์ฉีดทำความสะอาดท่านก็เอามาฉีดได้นะครับแต่ตัวสเปรย์เนี่ยเวลาฉีดท่านต้องบังพวกลูกยางอันนี้ไว้นะครับพยายามฉีดจะไปโดนตัวเขาเรียกตัวพวกลูกยางของเขานะครับเดี๋ยวมันจะบวมนะครับจะมีสเปรย์ฉีดทำความสะอาดนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเบรกคินเนอร์นะครับอันนี้ซื้อจากมิสเตอร์ DIY นะครับน่าจะประมาณ60 กว่าบาทหรือ80 กว่าบาทเนี่ยจำไม่ได้นะครับเป็นกระป๋องยาวประมาณนี้นะครับท่านก็เอามาฉีดนะครับ
เขาจะมีตัวด้ามต่อให้ด้วยนะครับนั่นก็มาฉีดนะครับพยายามอย่าให้โดนพวกลูกยางนะครับฉีดจานเบรกก็ได้ครับรอบๆทำความสะอาดนิดนึงไม่ต้องทำความสะอาดมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็สกปรกอีกครับเราใช้งานนะครับหาอะไรมาปิดตัวลูกยางไว้ก็ดีนะครับป้องกันนะครับไม่มีใครจะเห็นนะครับพอดีมุมกล้องก็ไม่ได้ด้วยแล้วก็ผมทำคนเดียวมันก็ไม่ค่อยถนัดทำความสะอาดมีจานเบรกได้ด้วยนะครับน่าจะฉีดได้ฝั่งนอกฝั่งเดียวแล้วล่ะเพราะว่าไม่หมุนร้อนครับมันก็หมุนร้อนแค่หมุนตัวจานเบรกแล้วท่านก็ฉีดนะครับแค่นี้ครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะแล้วท่านก็ใส่ของใหม่เข้าไปนะครับเวลาใส่ท่านก็เอาตัวชิปล็อกตัวนี้นะครับอยู่ด้านล่างนะครับนะครับดันให้สุดอันนี้ก็เหมือนกันนะครับท่านก็ใส่เข้าไปนะครับให้ตัวสปริงอยู่ด้านล่างนะครับเอาให้ตามสเปคเขานะครับเรียบร้อยเราจะต้องหาเครื่องมือนะครับมาดันให้มันยุบกลับไปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบเครื่องมือสักครู่นะครับมาให้ดูหน้าตาเครื่องมือก่อนนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเครื่องมือนะครับดันกระบอกสูบนะครับนี่ครับเดี๋ยวนี้มันราคาไม่แพงนะครับแล้วก็หาซื้อไม่ยากนะครับในช้อปปิ้งออนไลน์ก็มีนะครับท่านก็สั่งซื้อมานะครับแล้วท่านก็เอามาใช้งานนะครับมันจะเป็นตัวดันกระบอกสูบกลับเข้าไปนะครับให้ยุบเข้าไปเพื่อที่เราจะใส่ผ้าเบรกใหม่ได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนี่นะครับท่านก็ปรับตั้งเครื่องมือนะครับนี่ครับมันจะดันค้ำตัวกระบอกสูบกลับเข้าไปถ้าใช้มือกดไม่มีวันครับไม่มีทางกดเข้าไปได้นะครับต้องใช้เครื่องมือตัวนี้เท่านั้นนะครับมันมีหลากหลายชนิดให้เลือกครับเครื่องมือแต่อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับใช้มาหลายปีมากนะครับผ่านน้ำท่วมปี54มาด้วยครับโอ้สนิมขึ้นเลย นี่ยังดีเก็บมาไว้ใช้จนได้นะครับสักครู่นะครับขอปรับเครื่องมือแป๊บนึงพอเราปรับตั้งเครื่องมือนะครับเราก็สอดเนี่ยครับสอดเจ้าตัวแผ่นนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องมือรุ่นอื่นมันอาจจะใช้คล้ายๆกันนะครับวิธีการนะครับท่านก็ให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะครับแล้วท่านก็หมุนด้านตรงนี้เข้าไปครับหมุนด้านนี้นะครับขันเข้าไปครับเพื่อที่จะให้ตรงนี้มันดันเข้าไปนะครับโดยใช้ไอ้แผ่นตัวนี้มันค้ำอยู่นะครับนี่ครับเดี๋ยวตรงเนี้ยกระบอกสูบมันจะยุบเข้าไปนะครับน่าจะเห็นกันนะครับนี่ครับท่านก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเป็นบางรุ่นก็จะเป็นเหมือนกับบีบแล้วมันก็จะดันเข้าไปนะครับแต่ผมอันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับก็เลยยังใช้ได้อยู่ก็เลยเอามาใช้นะครับเนี่ยครับมันก็จะดันกระบอกสูบเข้าไปประมาณนี้ครับนี่ครับแล้วท่านก็เอาออกเนี่ยท่านก็เอาออกนะครับแล้วท่านก็สามารถใส่เจ้าตัวเห็นไหมครับผมก็พยายามจะ เนี่ยนะครับท่านก็ใส่เจ้าตัวคาลิเปอร์เบรกก็ก้านเบรกเนี่ยนะครับเข้าไปได้นี่ครับใส่เข้าไปแล้วท่านก็คล้องน็อตตัวนี้ก่อนนะครับตัวบนเล็งรูให้ตรงครับหมุนไปสัก2 เกลียวนะครับด้านล่างก็เหมือนกันนะครับเล็งให้ตรงครับหมุนเข้าไปแล้วเดี๋ยวค่อยใช้กระจายทอร์กขันอีกทีนะครับใช้มือหมุนให้แค่ตึงๆนะครับ
นะครับ ใช้ทอร์ก27 นิวตันเมตรนะครับ27 นิวตันเมตรอาจจะจับตัวนี้หาประแจเบอร์14นะครับมาล็อกตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็ท่านก็ใช้เครื่องมือทุ่นแรงนะครับขันเข้าไปก่อนนะครับแค่ตึงสเต็ปแรกเขานะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วท่านก็ตั้งประแจทอร์กนะครับบล็อกเบอร์14นะครับอยู่ที่27 นิวตันเมตรนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นไหมครับผิดฝั่งครับโทษที27 นิวตันเมตรนะครับมันหมุนตามนะครับก็เลยต้องใช้ตัวล็อกนะครับหรือถ้าไม่มีประแจทอร์กนะครับก็ใช้ตึงมือก็ได้ครับเอาแค่ตึงมือเนี่ยครับ27 นิวตันเมตรนะครับด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับล็อกไว้ครับแล้วก็ท่านก็ขัน27นะครับถ้าไม่มีประแจทอร์กนะครับท่านก็ใช้ตัวประแจตัวหนึ่งล็อกไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เอาประแจอีกตัวมาประกบแล้วท่านก็บีบนะครับแต่ระวังมือมันสอดเข้าไปแล้วมันงับมือเอานะครับ นี่ครับแค่นี้ครับเสร็จแล้วครับเปลี่ยนผ้าเบรกอันนี้เปลี่ยนฝั่งซ้ายหลังนะครับฝั่งซ้ายหลังล้อหลังนะครับ Toyota Camry ACVC 140นะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้กับรุ่นอื่นๆได้นะครับวิธีการก็จะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับโอเคฝั่งนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปฝั่งขวาหลังนะครับเรามาเริ่มกันนะครับก็มี2ตัวหน้า2ตัวเหมือนฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็จะมีกันฝุ่นสลักผ้าเบรกนะครับสลักสไลด์ตัวนี้นะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับท่านก็เหมือนกันครับท่านก็เช็คดูว่ามันเปื่อยมันขาดไหมนะครับอันนี้มันไม่เปื่อยไม่ขาดผมก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดครั้งไหนที่มันจะต้องเปลี่ยนเดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับท่านก็ถอดน็อต2ตัวนี้นะครับใช้บล็อกเบอร์14เหมือนกันนะครับถอดออกมาเลยครับสำหรับท่านที่อยากทำเองนะครับยังไม่เคยทำหรือว่าอยากรู้วิธีนะครับท่านใดที่รู้วิธีแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็ผ่านไปก่อนนะครับบล็อกเบอร์14ผมจะทำไม่ค่อยถนัดเพราะว่าจะต้องการให้เห็นด้วยนะครับกล้องมันถ่ายออกมานะครับ2ตัวนะครับมี2ตัวเบอร์14แล้วท่านก็ยกตัวก้ามเบรกตัวนี้ออกครับท่านก็จะเห็นเหมือนฝั่งนู้นเลยครับจะมีลูกยางกระบอกสูบนะครับก็จะมียางแหวนตรงนี้นะครับอันนี้ของผมยังใช้ได้อยู่นะครับผมเคยเปลี่ยนมาแล้วของแท้มันก็มาทั้งเซ็ตนะครับแล้วก็เวลาเปลี่ยนก็ต้องถอดตรงนี้ออกมานะครับจะมีแหวนมีพวกยางรองตรงนี้อีกนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดครั้งไหนมันจะถึงเวลาเปลี่ยนผมก็จะมาทำให้ดูนะครับแต่ครั้งนี้ก็เปลี่ยนผ้าเบรกไปก่อนนะครับทีนี้ดูนะครับกระบอกสูบมันก็จะถูกดันมาตามปริมาณผ้าเบรกที่มันหมดไปนะครับมันก็จะสูงเวลาเราใส่แล้วก็หาเครื่องมือนะครับอย่างที่ผมบอกมาดันกดกระบอกสูบให้มันกลับคืนเข้าไปนะครับทีนี้ผ้าเบรกนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับท่านก็ใช้ไขควงนะครับปักแบนนะครับเนี้ยดันมันออกมาอย่างนี้ครับนะครับหลุดแล้วครับโอ้ฝั่งนี้ก็ถือว่าใช้คุ้มนะครับบางมากผมกะใช้อย่างนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าผมจะให้คุ้มนะครับแต่เสียงเบรกยังไม่ดังนะครับผ้าเบรกจานเบรกก็ยังเรียบบางขนาดนี้เลยครับถ้าเทียบกับของ
ของใหม่เนี่ยครับของเก่าของใหม่ต่างกันมากเลยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนนะครับเหมือนเดิมครับเราก็มาแงะไอตัวสปริงล็อกนะครับคลิปล็อกตัวนี้ออกมานะครับระวังกระเด็นนะครับกระเด็นหายไปปุ๊บจบเลยครับถ้าไม่มีสำรองครับแล้วเราก็ใส่อันใหม่เข้าไปนะครับนี่นะครับเราถอดฝั่งนี้แล้วก็ใส่ฝั่งนี้นะครับไม่ใช่ใส่อันใหม่ครับใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมครับด้านนี้ก็จะมีร่องเล็กๆนะครับนี่ครับก็จะเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับบริเวณนี้ครับจะเป็นร่องนะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปครับทำเข้าไปให้ดังกึกนะครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมของ้างมันนิดนึง จริงๆเราไม่ต้องง้างก็ได้นะครับง้างมันถางมาหน่อยนึงครับอย่าถางมากเดี๋ยวเวลาใส่ยากครับแล้วเราก็เหมือนเดิมครับงัดตัวชิมลองผ้าเบรกนะครับงัดมันออกมาด้านนี้ก็ได้ครับเกี่ยวตรงนี้ก็ได้ครับง่ายๆมันจะเกี่ยวตรงไหนก็ได้ที่มันสามารถแงะมาได้แล้วเราก็อาจจะทำความสะอาดสักนิดนึงนะครับการเสียดสีเรียกว่าการมีเสียงมีอะไรได้แล้วท่านก็ใส่ตัวกระมีเบรกเข้าไปครับใส่ไม่เยอะครับใส่ตรงบริเวณรอบๆนี่ครับไม่ใช่ใส่ไปในร่องกลมๆนี่นะครับเนี่ยใส่แค่นี้ก็ได้แล้วท่านก็เอาตัวของเดิมนะครับประกบเข้าไปเหมือนเดิมครับเขาจะมีขาเกี่ยวเนี่ยครับบน2จุดล่าง2จุดนะครับจะมีมาร์คให้เป็นร่องนะครับท่านก็ใส่เข้าไปทำอย่างนี้2อันนะครับอีกฝั่งนึงนะครับถ้าท่านกลัวงงท่านก็เอามาทาบกันนะครับแกะฝั่งนี้ก็ใส่ฝั่งนี้ครับง่ายๆนะครับเพราะว่าตัวสปริงเขี้ยวล็อกเนี่ยตัวล็อกสปริงเขี้ยวตัวนี้นะครับผมของง้างนิดนึงครับรู้สึกว่านี้มันจะบี้ไปหน่อยไม่ต้องง้างเยอะครับเดี๋ยวเวลาใส่ลำบากนะตรวจเช็คดูให้แน่นนะครับแล้วก็ใส่ตัวงัดตัวแผ่นชิมลองออกนะครับแล้วก็ทำความสะอาดครับเหมือนเดิมฟูทะเลดีกระเป๋าออกไปมันจะมีเศษเล็กหน่อยนะครับไม่เป็นไรอันนี้ถ้าท่านไปทำตามร้านทั่วๆไปนะครับบางอู่ก็ทำให้ดีนะครับบางอู่จะล้างระบบเบรกให้ทั้งหมดเลยแต่บางอู่ก็เอาจะไปฉีดก็ได้บางอู่ก็อาจจะไม่ได้ทำขนาดนี้นะครับแต่ถ้าเราทำเองนะครับดูแลแล้วลดเองนะครับมันก็ได้ความละเอียดเพิ่มเติมไปนะครับแล้วท่านก็ใส่กระบี่เบรกครับไม่ต้องเยอะนะใส่นิดเดียวได้มาหน่อยกันเสียงกันการเสียดสีนะครับนิดเดียวแล้วท่านก็ใส่ตัวแผ่นชิ้นกลับเข้าไปเหมือนเดิมเกี่ยวนะครับท่านก็บีบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะเรียบร้อยครับเดี๋ยวท่านก็ประกอบคืนนะครับก่อนประกอบท่านก็อาจจะฉีดสเปรย์ล้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับจุดนั้นจุดนี้นะครับอย่าลืมบังจุดลูกยางเบรกไปด้วยครับนั่นเดิมผมก็ฉีดล้างประมาณแค่นี้พอครับก็เดี๋ยวมันก็ตกแล้วก็ฉีดล้างเบรกข้างนอกไปข้างนอกข้างในประมาณนี้ครับขั้นตอนวิธีของผมนะครับก็คือแบบนี้ครับแล้วท่านก็ใส่ตัว
ผ้าเบรกกลับเข้าไปนะครับจริงๆแล้วมันใส่ไม่ยากครับผมกลัวมองไม่เห็นอ่ะผมใส่ให้ดูฝั่งนี้แล้วกันนี่ครับนี่นะครับสอดด้านบนเข้าไปอย่างนี้นะครับสอดด้านที่ไม่มีไอตัวสปริงตัวนี้นะครับสอดเข้าไปด้านบนก่อนนะครับแล้วท่านก็นี่ครับมันก็ใช้วงแบนดันตรงนี้เข้าไปนิดนึงดันเพื่อที่ให้มันเข้าบริเวณนี้นะครับท่านก็กดเข้าไปเสร็จแล้วนี่ครับท่านก็ใส่เข้าไปให้แน่นเรียบร้อยครับส่วนเจ้าตัวก้ามเบรกตัวนี้นะครับท่านก็ใช้เครื่องมืออย่างที่ผมบอกนะครับใช้เครื่องมือนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับอย่างนี้น่าจะเห็นชัดกว่าให้แผ่นตัวนี้อยู่บริเวณตรงนี้นะครับจะได้ดันกระบอกสูบเข้าไปนะครับนี่ครับแล้วท่านก็หมุนตรงนี้นะครับเข้าไปหมุนเข้าไปมันก็จะดันกระบอกสูบเข้าไปอย่างที่บอกครับเครื่องมือมันมีหลายรูปแบบนะครับแต่การใช้งานมันจะคล้ายๆกันนะครับแต่ผมว่าผมมีอยู่แล้วครับมีเป็นเซ็ตใช้ได้กับรถหลายๆรุ่นนะครับเพราะว่าขนาดตรงนี้จะไม่เท่ากันนะครับแต่ละรุ่นนะครับจะไม่เท่ากันนะครับดันกลับเข้าไปให้สุดก็ได้หรือจะให้พอดีกับตัวผ้าเบรกอันใหม่ที่เราจะใส่แต่ส่วนใหญ่มันควรจะดันสุดอยู่แล้วเสร็จแล้วท่านก็คลายออกนะสุดแล้วนะครับท่านก็คลายออกนะเรียบร้อยแล้วท่านก็ยกขอขยับกล้องหน่อยนะครับท่านก็ยกเจ้าตัวนี้นะครับใส่ไว้เหมือนเดิมเห็นไหมครับกลัวจะไม่เห็นนะครับผมก็พยายามเรียบร้อยครับน่าจะเห็นนะครับแล้วท่านก็ใส่น็อตตัว14กลับเข้าไปทั้งบนทั้งล่างนะครับเล็งรูให้ตรงขอโทษด้วยนะครับอาจจะเห็นไม่ชัดทุกขั้นตอนนะครับแต่ว่าก้อนนี้ก็ถือว่าทำงานได้แล้วนะครับหมายถึงว่าท่านก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับวิธีการเสร็จครับเดี๋ยวท่านก็ใช้บล็อกไฟฟ้ายิงแล้วก็ขันน็อตเบอร์14 27 นิวตันนะครับเดี๋ยวค่อยมากวดด้วยประแจท้องอีกทีนะครับ14 นิวตัน27 นิวตันเมตรทั้ง2ตัวนะครับตัวบนตัวล่างหมุนตามนะครับตรงนี้หมุนตามท่านก็ใช้ประแจเบอร์14นะครับล็อกไว้แล้วท่านก็ไขให้ได้27 นิวตันเมตรทั้งบนทั้งล่างนะครับผมจะไม่ถนัดนะครับห่วงว่าจะไม่เห็นนะครับ
27 นิวตันเมตรครับทั้งบนทั้งล่างนะครับอาจจะมีเสียงตะกุกตะกักหรืออะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าใครทำคนเดียวก็มีเสียงกระแทกเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ27ครับแค่นี้ครับเรียบร้อยนะครับท่านก็ประกอบใส่ล้อคืนเหมือนเดิมนะครับยกแม่แรงลงนะครับแล้วก็นะครับเรียบร้อยนะครับแล้วท่านก็ใส่ล้อใส่อะไรเรียบร้อยเอาแม่แรงลงเป็นอันจบขั้นตอนนะครับส่วนน็อตล้อนะครับยิงตรงข้ามนะครับใส่ขันเวลาขันนะครับฝั่งตรงข้ามกันนะใส่ให้ดีนะครับให้แนบสนิทกับตัวแป้นตรงนี้นะครับแป้นจานเบรกนี่นะครับอย่าลืมนะครับน็อตล้อขันเข้าไป103 105 นิวตันเมตรพอนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับการเปลี่ยนผ้าเบรกหลัง Toyota Camry ACV C1 และพอท่านประกอบและใส่ล้อเสร็จแล้วนะครับสำคัญนะครับก็คือก่อนที่ท่านจะนำรถไปใช้งานจริงนะครับจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ท่านต้องนำรถไปวิ่งเพื่อเปิดหน้าผ้าเบรกก่อนทุกครั้งนะครับโดยการขับช้าๆแล้วแตะเบรกย้ำเบรกแตะชะลอเพื่อให้ผ้าเบรกสัมผัสกับผิวจานเบรกเพื่อเปิดหน้าผ้าเบรกก่อนทุกครั้งนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับก็จะมีเพิ่มเติมท้ายคลิปนะครับจะวัดความหนาของผ้าเบรกหลังจากที่เราเปลี่ยนผ้าเบรกชุดใหม่แล้ววัดความหนาผ้าเบรกชุดล้อหน้าด้วยนะครับท่านสามารถชมต่อจากนี้ได้ครับและในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับไม่ได้มีศัพท์ภาษาเทคนิคอะไรมากมายนะครับบางทีก็อาจจะผิดบ้างถูกบ้างนะครับบางทีก็อาจจะเป็นศัพท์ที่ขึ้นมาด้วยความเคยชินบ้างนะครับก็ต้องขออภัยกับท่านผู้ชมทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมเองเพื่อนสนิทมิตรสหายและท่านอื่นๆต่อไปครับไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้อรุ่นเดียวกันหรือรถยี่ห้อรุ่นอื่นๆสามารถนำไปเทียบเคียงใช้ประโยชน์ได้ครับถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้ลงมือทำเองก็ตามอย่างน้อยท่านก็จะได้รู้วิธีไว้บ้างเวลาท่านนำรถไปใช้บริการที่อู่หรือศูนย์บริการต่างๆเป็นพื้นฐานได้ไม่มากก็น้อยครับฝากสนับสนุนช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่อง Leo Social ยินดีที่ได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมไว้พบกันใหม่ครับครับหลังจากที่เราเปลี่ยนผ้าเบรกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวเกจวัดความหนาของผ้าเบรกตัวนี้นะครับวัดดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับคราวนี้ท่านก็มาดูนะครับตัวผ้าเบรกกับตัวจานเบรกนะครับแล้วท่านก็กดเนี่ยครับท่านก็จะเห็นนะครับ11นะครับ10นะครับก็คือความหนาผ้าเบรกของท่านตอนนี้อยู่ที่ประมาณ10มิลนะครับก็คือปริมาณผ้าเบรกท่านก็กลับมาหนาเหมือนเดิมนะครับทีนี้ผมจะมาวัดใช้ตัวเกจวัดตัวนี้นะครับวัดล้อหน้าบ้างนะครับระหว่างที่ผมใช้งานนะครับโดยที่ผมไม่ต้องถอดล้อออกมานะครับนี่นะครับดันเข้าไปลักษณะนี้นะครับแล้วท่านก็ดึงออกมาดูนะครับอยู่ที่6มิลนะครับอยู่ที่6มิลก็จากสแตนดาร์ด10มิลใช่ไหมครับลดมาแล้วครับลดมาเหลือ6มิลนะครับ